สวัสดีครับวันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนองานการอ่านค่าแรงดันผ่านชิป MCP3202นะครับมาแสดงเป็นกราฟสัญญาณบนหน้าจอ VGA นะครับซึ่งบอร์ดที่เราใช้ในการทดลองครั้งนี้จะเป็นบอร์ด FPGA นะครับเป็นของ Altera รุ่นไซโคลน3ครับแล้วก็จะมีชิป IC MCP3202นะครับจะเป็น ADC ครับในการทดลองครั้งนี้ผมจะปรับฟังก์ชันเจนนะครับเป็น frequency 1 Hz amplitude 2.5 offset 1.9 นะครับโดยสัญญาจะเป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้คือได้ทำการพอตลงหน้าจอ VGA นะครับซึ่งหลักการทำงานของผมก็คือว่าผมจะเอาค่าที่ผมต้องการพอตทั้งหมดเนี่ยครับเก็บไว้ในบล็อกแรมในตัวชิปของ FPGA นะครับเสร็จแล้วผมก็จะอ่านค่าที่ผมได้พอตลงไปขึ้นหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วจะไม่เกิดเป็นสัญญาณขึ้นมาสวัสดีครับ